แล้วเดี๋ยวเหลือเราก็ใส่จานใหญ่ใช่ไหมใส่อะไรไม่อยากเขียวจังเลยต้องเอากระเป๋าเวลาที่มาจะได้ หลังตรงไม่ลืมแว่น คือใส่มาแต่ไม่ได้ก็เลยล็อตไปเบเบ้ผัดได้แบบหมดสับ เบ๊น้ำใส่อีก พวกกุ้งในผัดเส้นกุ้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นกะเพราไทยแต่ใส่หลายอย่างอ่ะ แล้วผัดเนี้ยซื้อกุ้งตัวละกิโลมาผัด ไม่ใช่มันเป็นคอนเซ็ปต์ไปนั่งก่อนเลยป่ะนั่งผัด เดี๋ยวไปเดี๋ยวเตรียมงานตรงนี้ก่อนระดับเตาเห็ดมาจาก ให้ช่วยมาใส่หน่อยตอนนี้ช่วยมาหน่อย ว่านะอันนี้นะชอบแบบเวลามันไหนนะใส่กระเทียมใส่ไข่อะไรเงี้ยโคตรอาเจ๊เมืองจีนเลยอ่ะดูดิคีบคาบเส้นไว้ ยังไม่สุกเลย ลืมไม่เคยโคตรเดียวเลยมึงดิบๆก็แดกเข้าไปเถอะเดี๋ยวมันก็อืดในท้องเนี่ย หนูไม่ทำอะไรอย่างเอากาแฟให้น้องกินก็ได้ป้ากินก็ได้ อ่ะโอ้โหหอมมากโอเค สองหัวโชว์โชว์โชว์ อยากทำเนี่ย โชว์โชว์โชว์โอเค ต้องอธิบายว่าถ้าอยู่สไปซ์ อ่า ถ้าสไปซี่ก็ต้องใส่ ค่ะสเปนอะค่ะพี่เบนเออ
หลบก่อนผักกลับเด้ เสีย มี สาย คนจีนเขาบ้างไหม แม่อะไรแม่บ้างถามนี่มันชื่อแม่อะไรแม่ตั้งไม่ใช่ยังไม่ได้ตั้งแม่ไออิโนโมโต โอ้ที่มันอร่อยเพราะสิ่งนี้